กูใช้อันนี้ตอนเด็กๆแต่เดี๋ยวนี้แท่งละ50แล้วอ่ะ44 บาท44 บาทต่อคนนะ35 บาทตอนนี้ขึ้นเป็นเท่าไหร่ แค่ไหนวงส้มเขาไม่จอดนี่โบนอันนี้กูเขียนเองเมื่อกี้กูแอบมาเขียน ไหน มากับเพื่อนหน้าหมา ไอ้กูเขียนไว้อันนึงเหมือนกันนะ ไหนวะ ไอสัตว์พูดว่าอะไรนะ สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่มาจุนะครับทุกคนวันนี้เนี่ยผมมาที่หน้าโรงเรียนสวนกุหลาบโรงเรียนสมัยมัธยมผมเองนะครับคือผมอยากรู้ว่าน้องๆเนี่ยใช้เงินมาโรงเรียนวันละกี่บาทเอาแบบตั้งแต่เช้ายันกลับบ้านเลยนะอย่างผมตอนเด็กๆผมใช้ประมาณ120แต่จากผมอ่ะมาทุกวันนี้ก็คือห่างประมาณ12 ปีของแต่ละอย่างมันก็แพงขึ้นอ่ะเหมือนเงินมันก็เฟ้อขึ้นอ่ะเรียกง่ายๆเดี๋ยววันนี้จะมาไล่ถามน้องๆกันคือนายโบ๊ทไว้วันนี้นายโบ๊ทด้วย แล้วมาอยู่ดีๆอยากทำคลิปมีสาระไปอินอะไรมา คืองี้พี่ผมเพิ่งไปเข้าคลาสเรียนการลงทุนกับ Ready Learning Space มาแต่ว่าเดี๋ยวค่อยมาเล่าให้ฟังเดี๋ยวไปหาโบ๊ทกันดีกว่าเมื่อกี้เขาแบบเดียวรถเข้าไปแล้วเดี๋ยวเราเข้าเรียนไม่ได้อันนี้คือกูอะไรตื่นตาตื่นใจกูไม่ได้กลับโรงเรียนนานมากให้ดูอันนั้นก่อนเมื่อก่อนคือไม่มีนั่นอ่ะคืออธิบายดิ หอดูดาวของโรงเรียน เอาดีๆบ้าปะ โรงเรียนเรามันเป็นนี่ศูนย์ของพวกดาราศาสตร์ อันนี้มึงมุกหรือพูดจริง พูดจริงเนี่ยที่เห็นโครงนั้นน่ะ นี่โรงเรียนเราจะมีหอดูดาวแล้ว อ คือเมื่อก่อนอ่ะให้พี่นึกภาพในอดีตเดี๋ยวผมมันเป็นกรงเหล็กมันกรงไอ้ MMA อ่ะแล้วก็เตะบอลอัดกันเลยนะมั่วซั่วไปเรื่อยๆ ชิงได้ แล้วก็ตึกสามมักนี่เป็นแอร์หมดแล้ว เมื่อก่อนไม่พวกเราเรียนยังไม่มีห้องไม่แอร์แล้วก็แต่ห้องชิงก็ได้เลยห้องแอร์ คือตึกสามหลังเนี่ยเป็นตึกที่สามารถแบบโดดเรียนได้ง่ายมากคือปีนจากชั้น2 มัน 1ได้ง่ายมาก เหรอผมไม่เคยมีประสบการณ์นั้น แล้วน้องดูอยู่ ไม่คือสิ่งที่บอกไปอ่ะไม่ควรทำ แล้วมึงทำมายัง ไม่เคย ไม่เคย ใช่ที่บอกว่าเนี้ยคือกูจะอยากรู้ว่าเดี๋ยวนี้น้องๆเนี่ยเขาใช้เงินในการมาโรงเรียนวันหนึ่งกี่บาท กูได้120เอง อยากรู้เด็กๆเดี๋ยวนี้จะถามหน่อยดีกว่าคน เอาแบบเดินผ่านไปผ่านมาเลย พันไปพันมาถามหน่อยว่าพี่อยากรู้ว่าทุกวันนี้ได้เงินมาโรงเรียนวันละกี่บาท 250ครับอาทิตย์ละพันก็ได้ครับอาทิตย์ละ700ครับ อาทิตย์ละ700รวม รวมไหม ความเป็นอยู่ทุกอย่าง กลับเองครับถือว่ามามีความผสม ถ้าเราไปเรียนพิเศษเราพอเราเดินทางยังไงอะ ก็ BTS ครับ BTS MRT ก่อนแล้วก็ไปต่อ MRT คือตรงไหน ก็3 ยอดแล้วก็ 3 ยอด นี่เลย ก็เข้าดีโอเลย เดี๋ยวมี MRT แล้วเนี่ย ใกล้เลย ขอบคุณน้องๆมากประมาณนี้ อันนี้คือเป็นสิทธิ์ของครูโบ๊ทอ่ะ ใช่ครับ ก็คือได้ดีเพราะครูโบ๊ทเลย ใช่ครับแน่นอนครับ คะแนนล่าสุดเป็นไง เก็บ2นะ ตัดทิ้ง อันนี้น้องปาล์มอยู่ม .4 ปาล์มได้เงินมาโรงเรียนวันละเท่าไหร่ วันละ200 บาท ตอนเลิกเรียนต้องมีไปเรียนพิเศษอะไรปะ ไม่มีครับ แล้วเราเดินทางยังไงมาไปโรงเรียนไปกลับ พ่อแม่มารับส่ง อ๋อ200เท่ากับว่า200แล้วก็ใช้แค่อยู่ในโรงเรียนเลยสิ ใช่ครับ ครับชื่อโฟกัสครับ ได้เงินมาโรงเรียนมาแล้วกี่บาทครับ ประมาณ200 บาทครับ อันนี้คือรวมแบบเวลาเดินทางไปข้างนอกได้ไหม รวมแล้วครับตอนมาคุณพ่อมาส่งครับแต่ว่าตอนกลับเองครับก็เลยไป200เพราะว่าเดินทางไกล ปกติมันไปหมดกับอะไรเยอะ โหค่าเดินทางเลยครับเพราะว่าอยู่นนทบุรีครับก็ค่ารถไฟฟ้าก็ปาไป60กว่าบาทแล้วครับกว่าจะต่อแท็กซี่กลับบ้านอีกก็เป็นร้อยครับ โฟกัสมีไปเรียนพิเศษหลังเลิกเรียนไหมครับ ปกติเป็นเรียนออนไลน์ครับหลังเลิกเรียน ออนไลน์ ใช่ครับ นี่เร็วฟาสตอรี่ น้องชื่ออะไรครับ ชื่อเล่นชื่ออิมครับ อิมได้เงินมาโรงเรียนวันละเท่าไหร่ เป็นอาทิตย์นะครับ500 บ้าง 600 บ้าง ตอนเย็นต้องมีไปไหนต่อไหม ไม่มีครับผมกลับบ้านเลย แล้วเดินทางไปกลับโรง ไป เรียน กลับด้วยรถตู้ครับ อ๋อคือที่บ้านจ่ายรายเดือนให้อยู่แล้ว ครับ ข้าวมันไก่หนูเรียนจานละกี่บาทข้าวต่อมื้ออะ น่าจะ35ครับถูกสุด35 เฮ้ย ตอนเรียนเท่าไหร่ ตอนเรียน สมัยเราเบส25 เราเบส25เอาแบบจิตเจียก็20 น้องชื่ออะไรครับ เร็วครับ พี่โบ๊ทขอถามหน่อยเราได้เงินมาโรงเรียนวันละกี่บาทครับ 150 ส่วนใหญ่ก็คือ 50 บาทแม็กแล้วที่เหลือก็เก็บไว้เป็นเงินออมครับ เอาเงินออมเอาไว้ทำอะไรครับ ก็ส่วนใหญ่ก็คือเอาไว้ใส่บัญชีครับ แล้วก็เก็บไว้ก็คือประมาณว่าอาจจะใช้ในอนาคตในเรื่องที่ตอนนี้ยังไม่รู้ โอ้อันนี้ม ใช่ครับ .3 อันนี้พี่ถามนิดนึงไอ้เรื่องของการออมอ่ะทำไมอยู่ดีๆถึงอยากจะออมครับ การออมเนี่ยจะช่วยให้เราอาจจะมีอาชีพที่ดีขึ้นมี foundation นะครับ มีอะไรนะอะไรนะ foundation แปลว่าอะไรนะ รากฐานพื้นฐานครับ โอ้โหเฮ้ยชื่นชมมากครับ เอาจริงๆ เพราะว่าน้อยคนมากที่จะแบบว่าเรื่องออมเนาะในแบบเด็กๆ ตอนมต้นอะไรอย่างเงี้ยครับ ตอนนี้เรามาที่โรงอาหารชื่ออะไรกันบ้างครับมอะไรด้วยแนะนำ ชื่อภูครับม5ครับ ผมชื่อคอปม5เหมือนกันครับ ชื่อพีคม5ครับ เราได้เงินมาโรงเรียนวันละกี่บาท ประมาณ250ของผม240 บาทครับ ของผมได้200พอดีครับ โอ้ยแต่ละคนเรามาโรงเรียนเองไหม ก็มีรถตู้ครับ แต่ถ้าบางทีไม่ได้กลับรถตู้ด้วยก็คือต้องเสียค่ารถเมล์รถไฟ เพราะว่าบ้านผมอยู่สมุทรสาครครับ สมุทรสาครเหมือนกันครับ ผมอยู่กรุงเทพเลยครับ อันนี้ก็มาเหมือนกัน ใช่ครับ มาเรียนเนี่ยเราต้องมีไปเรียนพิเศษต่อบ้างไหม ไม่ได้เรียนที่สาขาแล้วครับ ส่วนใหญ่ก็เรียนออนไลน์อยู่ที่บ้านเอา เพราะว่าเหมือนมันสะดวกมากกว่าเราจัดการเวลาเองได้อะไรประมาณนั้นครับ เราก็ตัดปัญหาเรื่องการเดินทางแบบไปเรียนพิเศษไปเลยเราไม่ต้องเดินทางเลย ใช่ครับ แล้ว250กินข้าววันหนึ่งเนี่ยเหลือกลับบ้านไหม มันมีครับพี่ แต่ว่าบางทีมันก็จะมีพวกค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับพวก
ของโรงเรียนพวกงานกลุ่มอะไรเงี้ยที่เราต้องเสียเพิ่มอะไรเงี้ยครับ ไม่อันนี้ผมขอแทรกเลยมึงไม่ค่อยรู้เพราะอะไรหรือเปล่ามันไม่เคยทำส่วนใหญ่ฝากผมทำหมดมันเลยไม่รู้ไงค่าใช้จ่ายใช่บอกมามีรีพอร์ตนู่นนี่แต่ว่ามาตกที่ผมหมดนะฮะ ขอบคุณมากครับขอบคุณ ขอบคุณมากนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ มันเข้าร้านเครื่องเขียน มันมาเข้าเพราะว่ามันไม่ค่อยได้เข้าตอนเวลามันเรียนมีแต่พวกผมได้เข้า กูใช้อันนี้ตอนเด็กๆแต่เดี๋ยวนี้แท่งละ50แล้วอ่ะ สมัยก่อนน่าจะ พวกเครื่องเขียนราคา ไม่ ขึ้น เกิน เยอะไหมครับ 20 บาท ขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมครับ มันขึ้นตามสภาวะอะฮะแต่ส่วนใหญ่เราขายแล้วก็เฉพาะนักเรียนก็ถูกกว่าข้างนอก มันก็ต้องขึ้นเพราะว่าเราต้นทุนเราก็แพง ต้นทุน ต้นทุน ตามต้นทุน อันนี้ก็เป็นร้านประจำคือมาซื้อตลอด ร้านประจำบ้าอะไรแม่งกูซื้อสัตว์เนี่ยจนกูหมดตังค์ไปหมดแล้ว กูซื้อปลุก มัน ใส่แฟ้ม มันเน้นพูดว่าเนี่ยมึงกูสัตว์ทำให้แล้วนะ นี่ มึงก็ไปเย็บเล่ม ไอ้ สิ โบ๊ทนี่ อะไร ม่ใช่กูซื้ออันนี้ เฮ้ยเอาจริงมีเวลาให้โบสสัก2 ชั่วโมงไหมล่ะเล่าเรื่องเนี้ย เราเรื่องทั้งหมด อันนี้ก็เป็นห้องที่ผมแบบต้องเข้ามาทุกเย็นนะครับ เขาสอนตอนเช้ามึงมาเข้าอะไรตอนเย็น อ๋อเหรอ แค่นี้ก็รู้แล้วนะฮะบอกแล้วว่าอยากให้เปิดรายการคอมเมนต์นะฮะค ไอ อมเมน สัต ต์ ว์กูหลาบ กว่าจะเป็นมาร์กนะฮะทุกวันนี้ ตอนนี้เราก็มานั่งกันที่ร้านสวีทเป็นร้านที่เราจะมากินในวันแบบโชว์สาวอ่ะ ใช่มันต้องดู เวลาพาหญิงมามันขิงนะกูไม่รู้ว่าวัฒนธรรมไทยเลยนะ ไม่ขิงเครียดเพราะว่าตอนนั้นจานละประมาณ45 2 จาน90รวมน้ำ100 กว่าบาทก็คือกูหมดวันแล้วเนี่ย ต้องมีหมดวันล่วงหน้า ของกูขาดทุนแล้ว ดูของขายในโรงเรียนอ่ะอุปกรณ์เครื่องเขียนนะค่า ขึ้น ข้า ห ว มด นะก็ขึ้นนะน้ำ20เด็กๆจานนั้นมา10 บาท ไม่10 บาทด้วยมีแก้ว5 บาท แก้ว7 บาท 7 บาทลาบจานเดียว35ป่ะ คือเราเห็นเบสเลยว่ามันขยับขึ้นไงด้วยสภาวะ อืม ต้นทุนของที่แพงขึ้น แต่อย่างอันเนี้ยเมื่อก่อนก็ถูกกว่านี้10 บาท20 บาทต่อเมนูไป แต่คืนนี้ด้วยราคามันอาจจะยังไม่เห็นแบบความแตกต่างมากเพราะว่ามันยังอยู่แถบโรงเรียนไง อืม คือเขาพยายามขยับเหมือนที่เมื่อกี้เราไปคุยกับร้านขายเครื่องเขียนอะ อืม เขาก็พยายามประคองราคาไว้ให้มากที่สุด เท่าที่ถามมาทั้งหมดเนี่ยค่าของชีพของน้องๆคือน้องๆเนี่ยเขาจะได้เงินมาโรงเรียนมากกว่าเราประมาณเกือบ2 เท่า จากยุคเราอะนะประมาณ10 กว่าปี ทั้งหมดเนี่ยก็คือเรียกว่าเงินเฟ้อ ก็คือค่าใช้จ่ายอะไรเยอะขึ้นหมดเลย แล้วตรงเมย์อยากรู้ว่ามีวิธีแก้ปัญหาเงินเฟ้อยังไง เอาแบบง่ายๆไม่ต้องคิดอะไรมากก็ออม ออมในธนาคาร เอาธนาคารแต่ว่าเราก็หาแบบพวกดอกเบี้ยที่มันเยอะหน่อย แต่เยอะสุดเนี่ยก็อื้อหือ ถูกคือเอาจริงคือดอกเบี้ยธนาคารมันเอาชนะเงินเฟ้อไม่ได้ ใช่ เพราะว่าถ้าออมทรัพย์ปกติเนี่ยเดี๋ยวนี้มันเหลือเท่าไหร่ 0.25 อย่างเงี้ยถ้าเอาแบบมากสุดเลยนะ 1.5 แต่เงินเฟ้อทุกปีนี้คือ 2-3% ต่อปีแต่ว่าเอาจริงก็คือทุกวันนี้มากกว่าด้วย น้องๆคิดดูฝาก100ได้ดอกเบี้ย 1.5 บาท แต่มูลค่าเงินที่ใช้ได้เราไม่ได้ร้อยเต็มๆแล้วไงใช่ไหมนี่เรียกว่าอะไรนะ เงินเฟ้อ เรียกว่าอะไรนะ เงินเฟ้อ เอ้ยทำไมวันนี้มึงพูดแล้วมันมีสาระจังเลยวะ ไม่คืองี้คือกูไปเข้าค่ายเรียนการลงทุนกับ Ready Learning Space มาคือเขาเนี่ยให้โค้ชหนุ่มจาก The Money Coach มา จักรพงศ์เมธพันธ์ นี่ เป็นผู้แปล The Rich Poor Dad พ่อรวยสอนลูก คือในคลาสเนี่ยเขาพูดถึงการสร้างอิสรภาพทางการเงินก่อนอายุ40 ซึ่งคำว่าอิสรภาพทางการเงินเนี่ยมันคือการที่เรามีรายได้จากทรัพย์สินหรือ passive income เนี่ยมากกว่ารายจ่ายที่เราจ่ายและที่เราควรมีอิสรภาพทางการเงินเนี่ยมันเป็นเพราะว่าเราเนี่ยไม่แข็งแรงจนสามารถทำงานได้ไปตลอดชีวิตดังนั้นเนี่ยการมีรายได้แบบ passive income เนี่ยมันจะทำให้เงินเนี่ยทำงานแทนเราได้ ซึ่งการสร้าง passive เนี่ยถึงแม้ว่ามันจะยังทำงานแทนเราไม่ได้แบบ 100% นะแต่มันก็เป็นการเหมือนหารายได้เสริมอีกทางหนึ่งได้ ซึ่งถ้าเราเริ่มต้นตั้งแต่ตอนเนี้ยตอนที่เรายังมีแรงกำลังเวลาอยู่ก็ถือว่าได้เปรียบ คือการใช้เงินทำงานแทนเราหรือว่าที่มันเรียกว่า passive income เนี่ยคือมันมีหลายวิธีการที่มึงฝากเงินในธนาคารเพื่อเอาดอกเบี้ยแล้วก็เป็นวิธีหนึ่ง เป็นหนึ่งใน passive income แต่อย่างที่กูบอกคือดอกเบี้ยธนาคารทุกวันเนี้ยแม่งเอาชนะเงินเฟ้อไม่ได้เลยถ้าเราแบบไม่ได้มีเงินเยอะมากจริง เราต้องมีเงินเยอะมากอ่ะแล้วมึงแก้ปัญหาเงินเฟ้อไงอย่าบอกนะ ๆยังไม่บอก เอาเหรอ เป็นไหนเอาเป็นว่าเดี๋ยวกูว่าไปสยามกูก่อน ไปสยามกับตึกกูก่อนกูอยากรู้จริงๆว่าทุกวันเนี้ยถ้าเราใช้ชีวิตแบบเดิมจริงๆอ่ะค่าของชีพมันจะสูงขึ้นขนาดไหน จากง่ายๆเลยออกจากบ้านปกติเมื่อก่อนค่ามอเตอร์ไซค์7 บาท เดี๋ยวนี้ขึ้นเป็น12 บาทแล้วเพิ่มไป5 บาทรถเมล์ 12 เมื่อก่อนเนี่ยผมว่ามีแบบ5 บาท 7 บาทเดี๋ยวนี้ขั้นต่ำก็คือเกือบแต่10 บาทแล้วอันนี้คือมาถึงโรงเรียนแล้ว สมมติว่าตีมื้อแล้วกินข้าวเนี่ยเป็นมื้อสวีทนี่เลย มื้อสวีทนี้กูหมดแล้วนะเท่าไหร่ อันนี้70 92 บาทเหลือ8 บาท น้ำมันลม20 อ่ะ 112จดจดเลยนะของผมถ้ารถเมล์ก็15 บาทกินนี่70 85บวกน้ำมันลม105เนี่ยเดี๋ยวเราจะเริ่มจากผม105บวก112เดี๋ยวจะไปสยามกับพญาไทไปเรียนพิเศษกันแต่จะบอกว่าเดี๋ยวนี้เด็กเมื่อกี้ที่ได้คุยมาเด็กข้อได้เปรียบคือมันเรียนออนไลน์ได้ ใช่ นี่คือแบบปลดล็อกมากเลยนะ คือเมื่อก่อนเนี่ยไม่ได้เลยคือต้องเดินทางไปถึงที่เพื่อไปดูทีวีเครื่องหนาๆเดี๋ยวจะเดินไปท่าเรือกันไปดูบรรยากาศ
นี่ก็ถึงท่าเรือที่เราแบบไม่คุ้นละมันสวยขึ้นเยอะเลยว่ะ ใช่นี่ทันสมัยไม่ว่าใครจะจ่ายแต่สาทร ไม่ใช่เรือนี้ใช่ไหม องส้ม มึงไม่โบกไง เดี๋ยวรถเรือมันต้องจอดไม่หรอต้องโบกด้วยหรอมาแล้วเรือเหรออ้วก เดี๋ยวมาดูค่า BTS กันว่าปัจจุบันเท่าไหร่แล้วจำได้ว่าเมื่อก่อนประมาณแบบ44 บาท 44 บาทต่อคนนะเฮ้ยค่า BTS มันแพงขึ้นนะเยอะเลยนะทำไมมันแพงโดดจังวะเดินทางมาถึงตึกวรรณสอนเรียบร้อย ก็คือเป็นตึกที่แบบเราคุ้นชินมาก มึงมาเรียนที่นี่บ่อยปะ ไม่ค่อยบ่อยส่วนใหญ่เรียนที่ราชเทวี ค่าเรียนเท่าไหร่ตอนนั้น ก็คอร์สละ 3,000 กว่าบาท 4,000 ไม่ถ้าดูคอร์สเนี่ยเดี๋ยวมีให้ขึ้นเป็นตัวอย่างเลย ของอาจารย์สตอรี่เหรอ ใช่ครับ ไม่ที่นี่มันแพงมันวัดไม่ได้ อะไรนะ มันวัดกับเงินเฟ้อไม่ได้เลยไอ้นี่มันเหมือนเอาเงินเฟ้ออนาคตมา10 กว่าปีมาแบบคิดเงินเด็กๆน่าสงสารด้วย งั้นเดี๋ยวเราตามไปดูคอร์สอาจารย์อุ๊กันครับไป ไปเข้าไปข้างในไปอ่ะตอนนี้ก็มานั่งกันอาณาจักรวรรณสอน เอ็มพาย คือตอนแรกฟังที่ถามน้องคนนั้นว่าเรียนพิเศษคือทีนี้ไม่ต้องเดินทางเรียนพิเศษก็คือเรียนออนไลน์ ใช่ แล้วมาตรงเนี้ยคือเข้าใจจริงๆว่าเรียนออนไลน์จริงๆแล้วอ่ะก็ เมื่อก่อน พี่เอางี้บันไดเลื่อน ได้ไหม ไม่ได้ ต้องอย่างเงี้ย บันไดเลื่อนนี่ ต้องอย่างเงี้ คื ย อขั้นหนึ่งเต็มเลยนะ อ๋อ คือต้องแทรกตัวเข้าไปเพื่อลงบันไดเลื่อนอ่ะ เมื่อกี้สรุปค่าใช้จ่ายดิ มาถึงตอนนี้ใช่ไหมผมก็คือ105 บาทบวกค่าเรือ16 บาทเป็น121 บาทบวก BTS 44 บาทเป็น165 บาท ผม172ค่าเฉลี่ยที่ถามน้องมาก็ใกล้หมดแล้ว ของผมมาหมดไปแล้วถ้าเป็นของผมเอง ใช่แต่วันนี้สมมติผมเรียนเสร็จแล้วผมแบบอยาก เดินหยาบ พักสมองขอไปเดินหยามอยากแบบอยากกล้วยๆซะหน่อย เดินอย่างไม่ต้องเดินไงเฮ้ยอย่างเงี้ยเหรอ ไม่ใช่ เฮ้ย นี่ไม่ใช่อันนั้นมันหยาบกิริยา อ๋อ อยากเป็นโดนกล้วยๆมากเลยไปไปสยามกันดีกว่าปะ และนี่คือร้านในตำนาน มาดู มาดูเมนูกันว่าทำไมถึงเป็นตำนา ผ น มเอาโอริโอ้กล้วยครับ ผมเอาสตรอเบอรี่โอริโอกล้วยฮะ อยู่มากี่ปีแล้ว ประมาณ23 ปี ก็ทัน ผม เรา กินได้เด็กๆกับเมื่อก่อนมันเท่าไหร่นะ35 35 บาท ตอนนี้ขึ้นเป็นเท่าไหร่ 60 แต่ต้นทุนมันแพง ต้ ขึ้ น น ทุน นะเนาะ แพงขึ้นใช่ไหม ค่าใช้จ่ายค่าร้านค่าอะไรแพงขึ้น อืม เท่าตัว อ่ะคือที่นี่ก็คือมันก็จะมีให้คนมาแปะแบบโพสต์อิทต่างๆแล้วนะเขียนอะไรก็ได้เลยนี่โบนอันนี้กูเขียนเองมายิ้วแอบมาเขียน ไหน มากับเพื่อนหน้าหมา ไอ้ยกูเขียนไว้อันนึงเหมือนกันนะ ไหนวะ ไอสัตว์พูดว่าไงนะ ไอ้บอสก็เคยเขียนอะไรไว้บอก นี่เหมาหมดรันด้วยซอย8เอ้ยแล้วทำไมมึงไม่ห้ามอ่ะ ก็อยู่ด้วยกัน เห็นคนมีฝาก IG ฝากTikTok กันเยอะเดี๋ยวเราจะเขียนฝากช่องหน่อยแล้วก็เดี๋ยวถ้าใครเนี่ยเห็นโพสต์อิทใบที่เราแปะซ่อนไว้นะฮะก็คือถ่ายรูปคู่กับโพสต์อิทใบเนี้ยแล้วลง IG เอาเป็นหน้าเราแท็ก IG มีนาคม.n มาโชว์ให้คุณป้าดูก็เบิก10ไปเลย จำนวนกี่แก้ว 10 แก้ว เอาเพิ่มไปอีก10 แก้วเลย ผมเพิ่มส่วนตัวผมไป10 แก้วแต่เพิ่มอีก10 แก้วผมไม่ยอมพอแล้วเท่าไหร่20 30แล้วมึงคนซับสไครต์มึงครึ่งล้านกูเพิ่มอีก40 แก้ว ถูกกันแล้วว่าเทียงกันไปเทียงกันมาโบ๊ทเลี้ยง40 แก้วผม40 แก้วช่องอีก20 แก้ว นั่นไง เป็นทั้งหมด100 แก้ว เป็นแก้วเท่าไหร่นะ บอกป้าเป็นแก้วราคาส่งนะ ถ่ายรูปคู่ใบนี้แล้วแท็กมีนาคม.n มาตามนี้จะบอกคุณแม่ไว้ แล้วเดี๋ยวก็คือให้10 แก้วละ60 บาทนั่นแหละระหว่างเนี้ยไอ้โบ๊ทเนี่ยเดี๋ยวจะไปหาเนี่ยจะมาหาจุดกระต่ายแล้วแม่ให้เขาเดินหาเองนะแม่บอกว่าอ๋ออยู่นี่เองลูกอ่ะอันนี้ก็คือเราก็มาจากกล้วยๆนะคือผมจะมาดูโลหาที่ประชุมของช่องแถวนี้นิดหน่อยอยู่แถวบรรทัดทอง ไอ้กลางวันที่กูแชร์เรื่องดอกเบี้ยไปอ่ะแล้วมึงบอกว่าเฮ้ยมึงมีวิธีนอกเหนือจากการออมแล้วก็ไปกินดอกเบี้ยอะไรอย่างเงี้ย มันมีวิธีอะไรอีกบ้างวะที่ติดค้างไว้ยังไม่ได้แชร์เลย คือมันมีหลายทางเลยอย่างเช่นมึงไปลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ใช่ไหม แล้วมึงก็เอาอสังหานั้นมาปล่อยเช่ากินค่าเช่าไปหรือว่าพอเวลาผ่านไปที่ดินมันราคาขึ้นมูลค่ามากขึ้นมึงก็ขายทำกำไรก็ได้หรือบางคนเนี่ยเขาไปลงทุนในกองทุนหรือว่าหุ้นเพื่อเอาเงินปันผลมาหรือบางทีเขาเอาส่วนเล่นส่วนต่างของราคาเช่นมึงซื้อถูกแล้วก็ขายแพงเหมือนที่กูชอบทำที่กูแนะนำให้มึงอะ เป็นล้าน แม่ถูกต้อง ได้ ครับ
หรือบางที YouTube ก็เป็น passive income อย่างหนึ่งอย่างสมมติคลิปแรกๆเนี่ยเมื่อปี 2 ปีก่อนที่กูออนแอร์ไปเนี่ยมันก็ยังมีคนดูอยู่เพิ่มยอดวิวแล้วก็มีรายได้มา ไปดูฮะ ถูกต้องใหญ่เนี่ยก็เป็น passive income อย่างหนึ่งมันขึ้นอยู่กับเป้าหมายของแต่ละคนมากกว่าแล้วเราค่อยมาดูการลงทุนของเราว่าการลงทุนแบบไหนเนี่ยให้ผลตอบแทนกับเราเพื่อให้ถึงเป้าหมายของเราได้ แล้วก็เหมาะกับตัวเราด้วย ถูกต้องนอกจากเขาจะสอนเรื่องการลงทุนแล้วเนี่ยเขายังสอนเรื่องแนวคิดการเงินด้วย เอ๊ะแล้วไอ้ Lady Learning Space ที่มึงพูดถึงนี่มันเป็นยังไงนะ คือมันเป็นกิจกรรมที่ Ready เนี่ยเขาจัดขึ้นโดยเขาจัดคอร์สออนไลน์ขึ้นมาช่วยส่งเสริมความรู้ในด้านต่างๆให้กับผู้ที่สนใจเนี่ยเพื่อปลุกศักยภาพเพราะ Ready เนี่ยเขาเชื่อว่าทุกๆคนมีดีในตัวเองแล้วแต่ละคลาสเนี่ยเขาจะเชิญโค้ชระดับท็อปเนี่ยมาให้ความรู้นะล่าสุดเนี่ยเขาก็เชิญโค้ชพี่หนุ่มเดอะมันนี่โค้ชมาให้ความรู้ด้านการเงินต่อให้กูจบการศึกษามานานแล้วเนี่ยแล้วกูยังใฝ่เรียนอยู่กูเรียนจริง รอ จากห้องเช่าค่าเช่าเนาะเงินปันผลต่างๆ เฉลี่ยเดือนละ 50,000เนี่ย มึงอยากเรียนอะไรเด็กมึงเข้าไปกดติดตามเพจ Ready Energy ไปก่อนเลยนี่ นี่ฮะนี่ ขึ้น ปลุก เลย ศักยภาพในตัวคุณ ที่บอกให้ทุกคนไปกดติดตามเนี่ยเพราะว่าถ้าสนใจอันไหนเนี่ยเราจะได้รีบจองเพราะว่าแต่ละคลาสเนี่ยมีที่นั่งจำกัดนะ เอาอย่างนี้ก็ต้องรีบแล้วดิ ต้องรีบดิสุดท้ายนะครับใครอยากมาเพิ่มความรู้ปลุกศักยภาพแล้วก็รับสกิลแบบผมนะครับก็ไปเลยนะครับ Ready Learning Space นะจ๊ะอย่าลืมกดไลค์นะจ๊ะ ขอหน้ามึงลุยไหมขอหน้า ลุย ก็คือตอนนี้จากตึกกู165มึง172มันมีค่าวินมากกูใช่ไหม ใช่ กูก็บวกค่า BTS 23 บาทแล้วกูก็ค่ากล้วย60 กู75เพราะว่ากูมีสตรอเบอรี่ นี่กูยังไม่ถึงบ้านเลยเนี่ย70แล้วเนี่ยแล้วกูจะกลับยังไงเนี่ย ก็คืออันนี้ยังไม่ได้กินข้าวเย็นแต่ว่าเราเลือกกินกล้วยจริงๆถ้าเราเอาค่ากล้วยเป็นค่าข้าวมันก็พอไหวเนาะ ไม่ได้แต่เราก็จะไม่กินกล้วย จริงก็แล้วเด็กมันก็ต้องกินขนมป่ะ ใช่ อย่างน้อยเนี่ยวันเนี้ยช่องเรามึงกูเนี่ยช่วยแก้ปัญหาเงินเฟ้อตอบโจทย์เด็กที่จะกินกล้วยได้100 แก้วถือว่าช่วยเขาไปนะ เอาเหรอเมื่อกี้ไม่ได้แค่พูดไปงั้นเหรอ จ่ายไปแล้วไง เอาเหรออย่าลืมไปถ่ายรูปแล้วก็แท็กมานะครับ อันนี้สมมุตินะเรากลับบ้านหลังจากนี้ปกติขึ้น79เป็นรถเมล์สีส้มอันนี้ไม่กี่บาทหลัก 17-18 บาทต้องมีละ 18 บาท ประมาณนะ 266 บาท กูก็79เหมือนกัน มึง79แล้วมึงต้องมอไซค์อีกปะ ไม่ต้อง ก็คือถ้านับตอนเด็กๆเนี่ยกูได้วันละ120เงินในยุคนั้นกูมาใช้อยู่วันเนี้ยไม่ได้เลยไกลมากเกินเท่าหนึ่งด้วยซ้ำ แล้วมึงดูกูดิกู288มึงเงินกับ คือกูต้องฝันกี่คืน คือเนี่ยมันเห็นภาพเลยนะว่าเงินมันแบบอะไร มันด้อยค่าลง มันด้อยค่าลงเพราะของทุกอย่างมันแพงขึ้น ใช่ เราก็ใช้จ่ายได้น้อยลงคืออันเนี้ยคิดแทนคุณพ่อคุณแม่เลยนะอันนี้สมมุติว่าเรามีลูกนะอันนี้คือค่าใช้จ่ายตอนเด็ก1คน1วันที่อยู่ในวัยเรียนหนังสือยังไม่นับพวกค่าเทอมกระเป๋าหนังสือตำราในวันเปิดเทอมชุดนักเรียนอีก นี่ขนาดเราแบบถือว่าเซฟระดับหนึ่งเลยนะยังแบบขนาดนี้เราคิดดูว่าถ้าเกิดว่าในความเป็นจริงอ่ะคนสมมติรายได้ขั้นต่ำสมมติ300 บาทก็คือติดลบนะในแต่ละวันนะ ไม่ถึงแค่ความเป็นอยู่ถูกปะ ใช่ให้ความเป็นอยู่นะยังไม่รวมค่าน้ำค่าไฟ สมมติว่าเขาไม่ได้อยู่ในรูทกันเลยพิเศษคือเขาเดินทางไปทำงาน ใช่อันนี้เราพูดถึงแบบ สมมตินั่ง BTS ไปทำงาน ใช่ นั่งเรือไปทำงาน ใช่มันยังไม่รวมค่าผ่อนของนู่นนี่ก็ติดลบมันคิดดูก็จะติดลบอย่างเงี้ยไปแต่ละวันสุดท้ายมันก็เลยก่อหนี้หนี้ในครัวเรือนประเทศไทยสูงขึ้น นี่รายย่อยใช่ไหม ใช่ ที่พูดไปเรื่องการแก้ปัญหาเงินเฟ้อคือจริงๆมันเป็นแบบการแก้ปัญหาแบบเชิงตัวเราเองคือมันไม่ได้แก้ปัญหาให้เงินเฟ้อมันหายไปหรอกแต่มันเป็นการแบบรับมือของเรา แต่ว่าจริงๆแล้วปัญหาเงินเฟ้อมันเป็นภาพใหญ่กว่านั้นคือมันเป็นเหมือนปัญหาระดับแบบระดับประเทศ ซึ่งมันต้องแก้ปัญหาโดยตั้งแต่โครงสร้าง ซึ่งอันเนี้ยมันเหนือความสามารถของเราแหละมันไม่ได้อยู่ในจุดที่เราจะไปแก้ปัญหาตรงนั้น เราฝากไปถึงผู้ที่ มีส่วนเกี่ยวข้อง ถึงเรารับผิดชอบตรงนี้แล้วกันว่าคือจริงๆมันเป็นปัญหาเราได้ยินว่ามันเกิดปัญหาเงินเฟ้อเกิดขึ้นแต่ว่าจริงๆพอเราลงมาลองใช้ชีวิตจริงๆแล้วมันนั่งคำนวณจริงๆเงินมันเฟ้อเยอะขึ้นจริงๆแล้วความเป็นอยู่มันยากขึ้นจริงๆนะ ใช่ เราไม่รู้จะพูดยังไงแค่ผมไปกด BTS ผมยังงงเลยว่าจากวันหนึ่งที่เคยนั่งมาเท่านี้มันมาขนาดนี้แล้วเหรอวะ คือทุกอย่างมันเหมือนจะขึ้นอย่างละนิดนะแต่ว่าเราก็ต้องใช้ของทุกอย่างเหมือนกันไงมันขึ้นอย่างละนิดเอามาบวกกันมันก็เยอะเหมือนกันรายการมาจุเนี่ยก็เหมือนมาทำให้เห็นภาพแล้วกันว่าแบบจริงๆเงินเฟ้อมันกระทบกับชีวิตประจำวันขนาดไหนส่วนเรื่องปัญหาแต่ละเฉพาะบุคคลเนี่ยไปหาความรู้เราไปลงคอร์สการเรียนเกี่ยวกับการบริหารเงินการจัดการเรื่องเงินมันก็ช่วยส่วนหนึ่งมันถามว่ามันแบ่งเบาไปได้แต่ว่าแก้ปัญหาทั้งหมดมันก็ไม่ยังไงก็ลองดูเชื่อว่าสถานการณ์ตอนนี้เป็นกำลังใจให้ทุกคนจริงๆคือมันยากแหละทั้งเศรษฐกิจทั้งสภาวะต่างๆอะไรเงี้ยลองวางแผนรัดกุมมากขึ้นเซฟมากขึ้นแล้วก็ลองคิดเผื่อหน้าเผื่อหลังมากขึ้นอะไรเงี้ยยังไงผมก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนแล้วกันผมเป็นกำลังใจให้ทุกคนครับแล้วก็อย่าลืมหาความรู้
กับ โค้ชหนุ่มจักรพงศ์เมธพันธ์ เห็นโบ๊ทมันพูดย้ำๆนะครับคือถ้าใครอยากไปรู้จักโค้ชหนุ่มจริงๆ จักรพงศ์เมธพันธ์นะ ก็ไปที่คอร์สนะครับ Ready Learning Space ได้นะจ๊ะ หรือกดติดตามที่เพจ Ready Energy ส่วนถ้าใครนะครับอยากได้คอนบูชีวะนะครับ Side Story ครับผม ส่วนถ้าใครอยากได้ความสนุกสนานคลายเครียดนะครับ มีนาคมครับ ส่วนถ้าใครอยากกินกล้วยๆฟรีนะครับไปกล้วยๆแล้วหาโพสต์อิทอันนั้นให้เจอวันนี้ผมไปก่อนไปละบ๊ายบาย บ๊ายบายครับ ไอ้โบ๊ทมึงลองฝากรายการกูดิมาจุช็อตช่องด้วย ฝากช่องมีนาคมไว้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับสำคัญมากนะฮะ โค้ดมาร์จุฑาวุฒิพัทรกำพลครับ